มาเมื่อนี่2 ปี 3 ปีนี่เดินเราเดินเนาะมันเด้อครับลงอ่ะจ้ะครับแล้วผลแม่มันของแม่เฮ้ยของแม่ของน้ามาด้วยของน้าคนไม่เอาน้ำตกดีเจียงตุงไม่เอาน้ำตกเจียงตุงเห็นเป็นไม่เอาน้ำเลยไม่เอาตัวไม่ช่องเอาตัวขาตัวน้ำตกตัวน้ำตกนี่เหนือไปน่ะนะครับน้ำตกเจียงตุงมาเผียวเยานี่เขาเนาะน้ำตกเจียงตุงเนี่ยมีรีสอร์ทจังหวัดนะรีสอร์ททั้งเหนือวันน้ำตกเจียงตุงเนี่ยเขาเนาะเป็นไม่เอาน้ำแต้มมาค่ะเห็นมาด้วยมาหาน้องค่ะกำลังน้ำตกเจียงตุงรอบนี้ก็ไม่เอาเจียงตุงรอบนี้ก็มีกันได้ค่ะเนาะไหนมาถ่ายน้ำตกเจียงตุงอันนั้นเป็นแก้มไม่เอากันนะ